คืออะไรค่าจ้างก็คือเงินที่นายจ้างและลูกจ้างตกลงเงินที่นายจ้างลูกจ้างตกลงว่านายจ้างจะจ่ายให้นะคะหนึ่งจะต้องเป็นเงินนะคะสิ่งตอบแทนที่ไม่ใช่เงินไม่ใช่ค่าจ้างเช่นรถประจำทางรถประจำตำแหน่งรถประจำตำแหน่งที่พักประกันสุขภาพอาหารส่วนแบ่งหุ้นต่างๆเหล่านี้ถือว่าไม่ใช่ค่าจ้างอันนี้ถือว่าไม่ใช่ค่าจ้างสมมุติว่าอาจารย์บอกว่าเฮ้ยอาจารย์จะจ้างลูกจ้าง1 คนนายเอจะจ้างมาแต่อาจารย์บอกว่าอาจารย์จะให้ค่าจ้างเขาเป็นอาหาร3 มื้อได้ไหมคะไม่ได้เพราะว่าแน่นอนค่ะหลักบอกว่ามันจะต้องเป็นเงินที่ลูกจ้างนายจ้างตกลงกันจะต้องจ่ายเป็นเงินนะคะสิ่งตอบแทนต่างๆไม่ได้สมมุติเช่นมันมีดีกาบอกว่าอาหารที่นายจ้างจัดให้วันละ3 มื้อคิดเป็นเงินมื้อละ40 บาทตัวนี้ถือว่าไม่ใช่ค่าจ้างไม่ใช่ค่าจ้าง1อาจจะกำหนดเป็นสวัสดิการนะคะเป็นการค่าครองชีพต่างๆที่ให้แล้วแต่ไม่ถือว่าเป็นค่าจ้างนะคะค่าเช่ารถยนต์เดือนละ 22,000 บาทระหว่างยังจัดหารถและคนขับไม่ได้ตัวนี้มีดีกาบอกว่าตัวนี้ไม่ใช่ค่าจ้างไม่ใช่ค่าจ้างนะคะเงินค่าทิปใช่ไหมคะไม่ใช่นะคะเงินค่าบริการที่เรียกเก็บเพิ่มจากลูกค้าก็ไม่ใช่เงินช่วยค่าครองชีพที่อาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรลูกจ้างขอเรียนเพิ่มเติมเงินค่าครองชีพที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเป็นของกระทรวงศึกษาธิการก็เป็นผู้จ่ายตัวนี้ก็ถือว่าไม่ใช่ค่าจ้างเงินค่าตรวจรักษาคนไข้ที่โรงพยาบาลเก็บจากคนไข้แล้วนำมาแบ่งให้คุณหมอแบ่งให้แพทย์ตัวนี้ก็ไม่ถือว่าค่าจ้างของคุณหมอไม่ใช่นะคะตัวนี้ค่ะเงินของนายจ้างนำมาจ่ายตัวนี้เหล่านี้ถือว่าไม่ใช่ค่าจ้างนะคะอันแรกเขียนแล้วนะคะเงินที่นายจ้างและลูกจ้างตกลงกันว่านายจ้างจะจ่ายให้ลูกจ้างอย่างไรกรณีที่2ตัวที่เป็นค่าจ้างบอกว่าจ่ายเพื่อตอบแทนการทำงานค่าจ้างจะต้องจ่ายเพื่อตอบแทนการทำงานเป็นหลักนะคะต้องจ่ายเพื่อตอบแทนการทำงานตามสัญญาจ้างเช่นไม่ว่าจะเรียกว่าเป็นเงินเดือนหรือว่าเป็นค่าแรงรายวันตัวนี้ถือว่าเป็นค่าจ้างนะคะดูค่ะคำว่าค่าจ้างตามมาตรา5ตามพรบคุ้มครองแรงงาน41กำหนดว่าอย่างไรคะกำหนดว่าจะต้องเป็นเงินที่นายจ้างและลูกจ้างตกลงกันจ่ายเป็นค่าตอบแทนในการทำงานตามสัญญาจ้างสำหรับระยะเวลาการทำงานปกติอาจจะเป็นรายชั่วโมงรายวันรายสัปดาห์รายเดือนหรือเวลาอื่นก็ได้แล้วแต่นะคะอันเนี้ยตกลงกันว่าจะจ่ายให้เพื่อตอบแทนการทำงานถึงจะถือว่าเป็นค่าจ้างหรือจ่ายให้โดยคำนวณตามผลงานวันเวลาทำงานตามปกติและรวมถึงนายจ้างจ่ายให้ลูกจ้างในวันหยุดวันลาที่ไม่ได้ทำงานแต่ลูกจ้างมีสิทธิ์ได้รับตัวนี้ถือว่าเป็นค่าจ้างทั้งหมดนะคะตัวนี้คือwordingความหมายของว่าค่าจ้างนะคะเรามาดูค่ะ